ที่จะทำให้ผู้กล้าแห่งยุคจะสยบยอมแพ้ได้ด้วยถ้อยคำของซุนกวนที่เกลี้ยกล่อมเช่นนั้นนะบัดนี้ท่านแพ้แก่เราทหารเราจับได้ท่านจงอยู่กับเราเถิดเราไม่มิตรจะเลี้ยงท่านได้ถึงขนาดคำนี้แทนที่จะเพลินโกรธโทสะสงบลงนั้นมิใช่เช่นนั้นเลยกวนอูได้ฟังซุ่นกวนว่าดังนั้นเจ็บหนักไปทั้งกายนะใช่แล้วถูกก้อนหินใหญ่ทุ่มทับเจ็บปวดรวดร้าวหมดทั้งร่างนะจริงอยู่แต่ปากยังกล้าจัดกวนอูได้ฟังซุ่นกวนว่านั้นโกรธยิ่งนักทีเดียวก็จึงด่าว่าไอเด็กน้อยตัวกูน่ะหายอมเป็นบ่าวมึงไม่อันหนึ่งกูก็ได้ถือน้ำพิพัฒน์สัจจาไว้ต่อเล่าปีพี่กูจะช่วยเอาราชสมบัติให้แกเล่าปีอันเป็นเชื้อพระวงศ์ซึ่งกูจะอยู่ด้วยมึงอันเป็นศัตรูราชสมบัตินั้นไม่อยู่แล้วครั้งนี้กูแพ้แก่ความคิดมึงจับตัวกูได้ก็จะได้พักต้องพูดจาเกลี้ยกล่อมเลยให้ป่วยการปากกูเป็นชาติทหารจะกินข้าวแดงเป็น2 เจ้านั้นหามิได้ตัวกูจะสู้แค่เพียงตายกวนอูประกาศชนิดแม้แต่ในถ้อยคำทั้งปวงเท่านี้ถ้าเราจะเก็บขึ้นมาสักคำเดียวฟังให้ดีครับอันหนึ่งก็ได้ถือน้ำพิพัฒน์สัจจาไว้ต่อเล่าปีจะช่วยเอาราชสมบัติให้เล่าปีอันเป็นเชื้อพระวงศ์นี่เป็นความประสงค์จำนงหมายของทุกก๊กทุกเหล่าที่ตั้งตัวกันขึ้นมาก็เพื่อจะเอาราชสมบัติทั้งนั้นแหละคำนี้แม้จะไม่ปรากฏอยู่ในการพูดจาของเหล่าปีกับใครต่อใครอย่างไรก็ตามเถอะแต่มันเป็นความจริงที่อยู่ลึกในแผนการนั้นที่กระทำกันโดยไม่ต้องพูดแต่บัดนี้กวนอูได้พูดขึ้นมาเนี่ยเราจะย้อนมองกันตรงนี้ลงไปถึงความลึกซึ้งที่เหล่าปีกวนอูเตียวหุยได้เริ่มสบทสาบานกันไว้จะทำการฉันใดประการใดอย่างไรนั้นจุดประสงค์ก็อันนี้จะเอาราชสมบัตินี่ผมกล่าวความเสมือนว่าเป็นนอกเหตุการณ์ในตอนนี้ไปสักนิดหนึ่งแต่นี่เพื่อให้เห็น3 ก๊กนี่ได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองครับขออภัยแต่กวนอูไม่ยอมซุ่มกวนได้ฟังกวนอูว่าดังนั้นก็เหลียวหน้ามาปรึกษาฐานทั้งปวงว่าอันกวนอูเป็นคนสัตย์ซื่อน้ำใจเดียวเราคิดจะใคร่เลี้ยงไว้ท่านทั้งปวงเห็นประการใดโจหอมสมุดบัญชีของซุ่มกวนนะแซ่โจหอมสมุดบัญชีของซุ่มกวนนี่แหละก็จริงว่าซึ่งจะเลี้ยงกวนอูไว้ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยครั้งที่โจโฉจับกวนอูได้ก็ตั้งให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ให้เครื่องอุปโภคบริโภคเป็นอันมาก3 วันเลี้ยงโต๊ะครั้งหนึ่ง5 วันเลี้ยงโต๊ะครั้งหนึ่งบำรุงเลี้ยงถึงเพียงนี้เพื่อจะเอาตัวกวนอูไว้กวนอูก็ไม่ได้อยู่ยังหนีไปหาเล่าปีผู้พี่ฆ่านายด่านเสียถึง5 ตำบลนี่ก็รู้กันแจ้งและซึ่งท่านจะเลี้ยงกวนอูไว้นานไปข้าพเจ้าเห็นว่าจะเป็นอันตรายเหมือนดังนั้นโจหอมกล่าวเช่นนี้ซึ่งมันก็เป็นความจริงที่รู้กันอยู่ทั่วโจโฉเลี้ยงดูทนุบำรุงรักษากวนอูเพียงรายแค่ไหนทั้งในแม้แต่การที่ถูกกวนอูหมิ่นหยามน้ำใจโดยประการใดอย่างไรโจโฉก็ยังยอมโดยทุกประการแต่กวนอูก็อยู่ด้วยมิได้ด้วยน้ำใจกวนอูนั้นกล่าวด้วยประเสริฐนัก
ซุ่นกวนได้ฟังโจหอมกล่าวชี้แจงดังนั้นก็นิ่งตรึกตรองอยู่เป็นครู่แล้วก็จึงว่าที่ท่านว่านี้เราเห็นชอบด้วยและซุ่นกวนก็สั่งให้ทหารเอาตัวกวนอูและพร้อมด้วยกวนเป๋งพ่อลูกไปฆ่าเสียเมื่อกวนอูตายนั้นเป็นเดือน12อายุครบ58 ปีพระเจ้าเฮียนเต้มาอยู่เมืองฮูโตได้เป็นปีที่24นี้ตรงกับปีพุทธศักราช762มาตงทหารของผัวเจียงผู้ที่เอาก้อนหินทุ่มกวนอูน่ะมาตงเนี่ยก็ได้เอามาของกวนอูคือเจ้าเซ็กเทามาตัวสำคัญในประวัติศาสตร์สามก๊กทีเดียวเจ้าเซ็กเทาตัวนี้เป็นม้าดั้งม้าเดิมของตังจังหยิงโตต่อมาตกไปอยู่กับลิโต้ต่อมาตกมาเป็นสมบัติของโจโฉเมื่อตอนที่ได้กวนอูไปอยู่ด้วยนะเห็นกวนอูขี่ม้าผอมโซนักก็จึงเอาเจ้าเซ็กเทามาสำคัญในประวัติศาสตร์ตัวเนี้ยมาให้แก่กวนอูเนี่ยถึงแม้ข้อความในสามก๊กนี้จะกล่าวไว้เพียงสั้นๆเนี่ยว่ามาตงเอามาของกวนอูไปให้ซุ่นกวนจึงให้มาตงเลี้ยงดูไว้ม้านั้นไม่กินหญ้าเป็นหลายวันก็ตายนี่เจ้าเซ็กเทาอยู่มาหลายเจ้าของแต่ในที่สุดเราก็ต้องกล่าวกันตามประสาของเราละว่ามันก็ตรอมใจตายตามกวนอูผู้เป็นนายไปกวนอูกวนเป๋งพร้อมด้วยเจ้าม้าเซ็กเทาจบสิ้นชีวิตไปและก็ไม่จำเป็นต้องกล่าวไปถึงทหาร15 คนจำนวนสุดท้ายที่ติดตามไปด้วยนะย่อมแน่นอนเหลือเกินก็ถูกฆ่าตายณบริเวณปากหลุมพรางนั่นเองละแต่บุคคลอีกผู้หนึ่งที่ควรกล่าวถึงคือฮองฮูผู้นี้กล่าวท้วงติงห้ามปรามกวนอูมาแต่แรกหลายประการแต่ก็ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อกวนอูซึ่งอยู่รักษาในเมืองเป็กเสียน่ะคือให้กวนอูกวนเป๋งหนีไปตนเองจะหน่วงเหนี่ยวกองทัพซุ่นกวนให้จงได้ณเมืองเป็กเสียเนี่ยในเวลากลางคืนนั้นฮองฮูผู้นี้ให้เดือดร้อนในใจนะหลับไปก็ฝันเห็นประหลาดก็จึงไปเล่าให้จิวฉองฟังจิวฉองนี่กล่าวด้วยว่าเป็นทหารคู่ใจกวนอูนี่แหละจิวฉองผู้ทรงพลังฮองฮูเล่าให้ฟังว่าข้าพเจ้าฝันเห็นกวนอูมายืนอยู่ตรงหน้ามีโลหิตติดทั่วตัวข้าพเจ้าก็ตกใจตื่นกวนอูจะเป็นเหตุประการใดอย่างไรก็ไม่รู้ได้ฮองฮูเล่าความฝันของตนแล้วก็พูดกับจิวฉองยังไม่ทันจะขาดคำละก็มีคนเข้ามาบอกฮองฮูและจิวฉองนะว่าบัดนี้ทหารซุ่นกวนถือศีรษะกวนอูกวนเป๋งมาร้องเกลี้ยกล่อมคนอยู่ริมกำแพงฮองฮูกับจิวฉองได้ยินดังนั้นก็ตกใจ
ชวนกันขึ้นไปดูบนเชิงกำแพงแลลงไปนะสุดที่จะกล่าวความรู้สึกในใจได้ด้วยเห็นศีรษะกวนอูกวนเป๋งอยู่ในมือฐานข้าศึกฉะนั้นก็เสียน้ำใจเป็นยิ่งนักฮองฮูกับจิวฉองก็จึงว่ากันว่าบัดนี้เราก็หาที่พึ่งไม่แล้วจะอยู่ใยให้ตายในเงื้อมมือข้าศึกอีกรอบฮองฮูว่าอย่างนี้แล้วก็โจรกำแพงลงไปเลยกำแพงเมืองอันสูงร่างของฮองฮูลอยระริ้วลงไปกระทบพื้นข้างล่างและก็ถึงแก่ความตายในบัดดลจิวฉองก็สุดที่จะสะกดกลั้นใจตนเองไว้ได้ด้วยความเสียใจเป็นที่ยิ่งก็ชักดาบออกมาเชือดคอตัวเองตายตามไปอีกคนหนึ่งและนั่นแหละเมืองเป๊กเสียก็ขึ้นแก่เมืองกังตังแต่นั้นมาจบสิ้นลงไปแล้วแต่ชีวิตหลังจากที่เขาหมดความเป็นคนนั้นยังคงมีอยู่กวนอูตายไปก็ไปเป็นอสุรกายอยู่ณภูเขาจวนหยกสันแดนเมืองตองเอียงบนยอดเขานั้นมีหลวงจีนองค์หนึ่งชื่อหลวงจีนเผาเจงหลวงจีนเผาเจงองค์เนี้ยแต่เดิมน่ะเป็นสมภารอยู่ที่วัดติงก๊กชือแดนเมืองกีซุนไปเที่ยวบนเขาจวนหยกสันเห็นสถานที่น้ำท่าเป็นที่น่าอยู่น่าอาศัยเป็นที่อันวิเวกดีก็จึงปลูกสร้างกุฏิขึ้นบนเขาจวนหยกสันเป็นที่เราโหฐานคือเป็นที่ส่วนตัวจำเริญเมตตาภาวนาอยู่ณที่นั้นมีเณรองค์หนึ่งอยู่ปฏิบัติกลางคืนวันหนึ่งเดือนหงายเวลา2 ยามเสร็จหลวงจีนเผาเจงก็นั่งทำสมาธิภาวนาอยู่ในกุฏิได้ยินเสียงร้องว่าเอาศีรษะมาคืนให้เราเอาศีรษะมาคืนให้เราหลวงจีนเผาเจงแลออกไปก็เห็นคนหน้าแดงขี่ม้าถือง้าวมีคนแต่งตัวเป็นทหารยืนเคียงข้างละคนข้างขวาน่ะหน้าขาวข้างซ้ายหน้าดำมีครางเขาลงมาจากอากาศมายืนอยู่ริมกุฏิหลวงจีนเผาเจงแลดูก็รู้จักว่านี่กวนอูนี่ท่านหลวงจีนก็ร้องเรียกกวาดมือแล้วก็ร้องเรียกว่ามานี่กวนอูซึ่งบัดนี้เป็นอสุรกายก็ลงจากหลังม้าเข้ามาคำนับแล้วก็ถามว่าสมภารเจ้าท่านชื่อใดเราท่านหลวงจีนเผาเจงก็ตอบว่าเราชื่อเผาเจงเดิมเราอยู่วัดตินก๊กชือก็ได้เคยรู้จักกันกับท่านมาแต่ก่อนท่านน่ะแปลกเราไปแล้วหรือกวนอูซึ่งเป็นอสุรกายก็กระทำคำนับแล้วก็พูดว่าขอท่านจงสวดมนต์ภาวนาแผ่กุศลและส่วนบุญให้กับข้าพเจ้าบ้างเถิดข้าพเจ้าแพ้ข้าศึกถูกเขาจับได้และถึงแก่ความตายเสียแล้วหลวงจีนเผาเจงก็จึงพูดว่ากงเกวียนกำเกวียนตัวฆ่าเขาฆ่าตัวเมื่อท่านฆ่างันเลี้ยงบุญทิว
และนายด่าน5 ตำบลเสียใครมาทวงศีรษะแก่ท่านบ้างเราครั้งนี้ท่านเสียทีแก่ข้าศึกถึงแก่ความตายแล้วท่านมาร้องทวงชีวิตเอากับใครเล่าหลวงจีนเผาเจงว่าดังนั้นคือพูดให้สติกวนอูไปอย่างแรงล่ะพูดให้สติแก่อสุรกายกวนอูอย่างเนี้ยท่านหลวงจีนเผาเจงว่าดังนั้นแล้วก็สวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่กวนอูอสุรกายรับส่วนบุญแล้วก็ขมับลาไปอาศัยอยู่ณเขาจวนหยกสันหลวงจีนเผาเจงจึงเอาเนื้อความมันเนี้ยแจ้งแก่คนทั้งปวงว่ากวนอูตายแล้วมาสิงอยู่ในภูเขาอันนี้ท่านหลวงจีนแจ้งดังนี้แล้วก็เล่าพฤติการทั้งปวงนั้นให้ฟังคนทั้งปวงก็นับถือกวนอูจึงปลูกศาลให้อสุรกายกวนอูอยู่บนยอดเขานั้นก็เป็นที่เทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์แต่นั้นมาฝ่ายซุ่มกวนละคราวนี้กล่าวฝ่ายซุ่มกวนผู้ชนะเนี่ยซุ่มกวนได้เมืองเก่งจิ๋วแล้วหัวเมืองเล็กหัวเมืองน้อยทั้งปวงก็เป็นของกลางต่างสิ้นละก็ให้รางวัลแก่ทหารที่มีความชอบตามสมควรแล้วก็จึงให้ลิบองผู้เข้าเก่งจิ๋วได้โดยไม่เสียชีวิตเลือดเนื้อทหารเลยเนี่ยแต่เราต้องกล่าวกันว่าโดยแผนการของทหารหนุ่มคนหนึ่งผู้มีนามว่าลกซุ่นแต่ผู้ที่ดำเนินการนี่คือลิบองนี่ซุ่นกวนก็ตั้งลิบองให้เป็นใหญ่นั่งหน้าที่สูงกว่าทหารทั้งปวงแล้วก็จึงว่าแก่ขุนนางนายทหารทั้งปวงในที่นั้นว่าเราคิดว่าจะได้เมืองเก่งจิ๋วโดยยากแต่ได้อาศัยลิบองก็ได้เก่งจิ๋วโดยง่ายไม่ทันจะพลิกฝ่ามืออีกซ้ำเพราะความคิดของลิบองความชอบอันนี้ใหญ่หลวงนักนี่สุนกวนประกาศความดีความชอบลิบองขึ้นท่ามกลางที่ขุนนางชนิลิบองนั้นก็ลุกขึ้นคำนับสุนกวนแล้วก็จึงว่าเพราะบุญท่านจึงได้เมืองเก่งจิ๋วโดยง่ายสุนกวนก็จึงว่าแต่ก่อนเรามีจิ๋วยี่ซึ่งมีสติปัญญากล้าหาญชำนาญในกลศึกโจโฉยกทัพบกทัพเรือมามากมายทหารน่ะถึง83,000มารบกันที่ตำบลเซ็กเพกอาศัยความคิดจิ๋วยี่มีชัยชนะโจโฉโดยง่ายแต่จิ๋วยี่ก็แพ้แก่ความคิดของเบ้งก็ถึงแก่ความตายเสียแล้วยังอยู่ก็แต่โลซกครั้งหนึ่งเมื่อจิ๋วยี่ยังไม่ตายโจโฉมีหนังสือมาเกลี้ยกล่อมเราที่ปรึกษาทั้งปวงยอมจะให้เราไปขึ้นแก่โจโฉก็ได้โลซกผู้เดียวเท่านั้นที่มิยอมโลซกจึงให้หาจิ๋วยี่เข้ามาปรึกษาจะทำสงครามกับโจโฉอันนี้เป็นความชอบของโลซกครั้งหนึ่งเล่าปีให้มาขอยืมเมืองเก่งจิ๋วว่าจะอาศัยอยู่เราปรึกษาโลซกยอมให้จึงวุ่นวายทั้งนี้อันนี้เป็นความผิดของโลซกบัดนี้เราอาศัยความคิดของท่านจึงได้เมืองเก่งจิ๋วโดยสะดวกความคิดลิบองชนะความคิดจิ๋วยี่และชนะความคิดโลซกเสียอีกนี่สุ
สุนกวนกล่าวเปรียบเทียบอย่างนี้เลยสุนกวนว่าแล้วก็จับจอกสุรารินยื่นสองมือด้วยเป็นการคำนับอย่างสูงรินสุรายื่นสองมือให้แก่ลิบองเป็นการคำนับและดังกล่าวแล้วนะครับลิบองเป็นผู้เข้าเอาเมืองเกงจิ๋วได้สำเร็จกวนหยุนฉางอูเมื่อรู้ข่าวว่าเสียเกงจิ๋วแก่ลิบองเมื่อตอนที่ยังอยู่ณเมืองชายแดนเมืองอ้วนเสียน่ะกวนอูได้กล่าวคำปฏิญาณไว้ว่าจะต้องแก้แค้นลิบองให้จงได้แต่บัดนี้กวนอูก็ตายไปแล้วขณะที่ลิบองกำลังเอื้อมมือจะไปรับจอกสุราจากซุ่นกวนนั้นสิอสุรกายกวนอูซึ่งมีความพยาบาทลิบองยิ่งนักก็เข้ามาสิงในตัวลิบองแหละเข้าสิงตัวลิบองเลยคือเข้าลิบองพอลิบองจับจอกสุราจะกินเข้าไปเท่านั้นแหละก็ให้เป็นอันคว้างจอกสุรานั้นทิ้งลงแล้วก็ชี้หน้าซุ่นกวนลิบองนะขณะนี้กวนอูเข้าสิงลิบองแล้วลิบองก็ชี้หน้าซุ่นกวนตระหวาดด้วยเสียงอันดังว่าไอเด็กน้อยตาแดงมึงรู้จักกูหรือไม่ที่ปรึกษาตะปวนในที่นั้นก็ตกใจกันทั่วลิบองน่ะก็ลุกขึ้นผลักซุ่นกวนลงเสียแล้วก็ขึ้นไปนั่งแทนที่ซุ่นกวนละแล้วก็เกลือกตากรอกไปกรอกมามองรอบสถานที่นั้นตระหวาดขึ้นเสียงอันดังว่าเมื่อครั้งโจรพวกผ้าเหลืองไล่ย่ำยีราษฎรได้ความเดือดร้อนกูพี่น้อง3 คนไล่ปราบปรามโจรจึงราบคาบมาประมาณ30 ปีแล้วบัดนี้กูแพ้ในกลศึกของมึงกูจึงถึงแก่ความตายกูเป็นคนกูไม่ได้กินเนื้อมึงกูตายแล้วกูจะหักคอมึงให้จงได้มึงไม่รู้จักกูหรอกหรือกูชื่อว่ากวนอูนี่กวนอูในร่างของลิบองประกาศก้องออกมาเช่นนั้นต่อหน้าที่ประชุมขุนนางทั้งปวงเนี่ยซุ่นกวนได้ยินดังนั้นเด็กนี่ก็ตกใจเป็นที่สุดเลยท่านเจ้าแห่งแคว้นผู้นี้ซุ่นกวนผู้นี้ตกใจก้มลงกราบไหว้อยู่กลางดิ่งนั่นเองครั้นสงบเสียงลงซุ่นกวนและฐานทั้งปวงเงยหน้าขึ้นไปดูลิบองขึ้นไปนั่งณที่สูงแทนที่ซุ่นกวนนี่ก็เลยเห็นลิบองคอพับลงเสียแล้วโลหิตไหลออกมาทั้งทางปากและจมูกลิบองถึงแก่ความตายเสียแล้วซุ่นกวนและขุนนางทั้งปวงก็ตกใจแต่ในที่สุดก็ไม่อาจจะทำประการใดอย่างไรได้ไม่มีใครจะมีโอกาสให้ความช่วยเหลือชีวิตลิบองนายทหารผู้ยิ่งใหญ่ได้รับความดีความชอบได้รับการยกย่องว่าความคิดสติปัญญาเนี่ยเหนือกว่าจิวยี่เหนือกว่าโลซกเสียอีกลิบองจบสิ้นชีวิตลงไปเส้นง่ายๆด้วยอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของอสุรกายกวนอูชนิในที่สุดซุ่นกวนก็สั่งให้เอาศพลิบองไปฝังไว้ตามธรรมเนียมแล้วก็เอาตัวลิปาผู้เป็นบุตรของลิบองขึ้นมาแทนที่ตำแหน่งของลิบองและในขณะนั้นก็มีทหารเข้ามาบอกแก่ซุ่นกวนว่าเตียวเจียวนี่ที่เป็นที่ปรึกษาผู้ใหญ่ครั้งก่อนจิวยี่อีกเตียวเจียวที่ปรึกษาผู้เฒ่าเก่าแก่ทีเดียวทหารก็มารายงานว่าเตียวเจียวจะเข้ามาหาท่านซุ่นกวนก็จึงให้ทหารไปเชิญเตียวเจียวเข้ามา เ
ฝ่ายเตียวเจียวเข้ามาคำนับสุนกวนแล้วก็พูดว่าได้ยินว่าท่านจับกวนอูกวนเป๋งพ่อลูกได้ท่านฆ่าเสียแล้วหรือถ้าจริงดังนั้นมิช้ามินานอันตรายจะมาถึงกังตังเป็นมั่นคงเพราะกวนอูผู้นี้ได้สะบดสะบานเป็นพี่น้องกับเล่าปีสัญญากันไว้ว่าตายก็จะตายด้วยกันและบัดนี้เล่าปีก็ได้เป็นใหญ่ในแคว้นตังฉวนเสฉวนคือเมืองฮันตงเมืองเอ็กจิ๋วมีทหารเป็นอันมากข้าวปลาอาหารก็บริบูรณ์อันหนึ่งความคิดในกลศึกใครจะเสมอคงเบ้งหามิได้จะว่าด้วยฝีมือทหารจะหาเปรียบด้วยฝีมือเตียวหุยฮองตงมาเฉียวจูล่งก็หายากนักถ้าเล่าปีรู้ไปว่ากวนอูกวนเป๋งพ่อลูกตายแล้วก็จะยกทัพมาสิ้นทั้งเมืองจะมารบเอาเมืองกังตังเพื่อแก้แค้นข้าพเจ้าเห็นว่าจะรับรองต้านทานมิได้เตียวเจียวกล่าวชนิดเสมือนเป็นคำขาดเป็นคำตายเลยทีเดียวซึ่งกวนได้ฟังตกใจเป็นที่สุดคือเพิ่งจะได้คิดถึงอันเนี้ยถึงกระทืบเท้าลงเลยทีเดียวน่ะตกใจมากวันวาดวิตกเลยทีเดียวกระทืบเท้าลงเลยแล้วก็พูดว่าอันตรายซึ่งจะมีมาถึงเมืองกังตังดังนี้แล้วท่านผู้เฒ่าจะคิดอ่านแก้ไขประการใดหรอกเตียวเจียวได้ฟังก็จึงว่าถ้าท่านปลงธุระไว้แก่ข้าพเจ้าดังนั้นแล้วก็ขอท่านอย่าได้วิตกเลยข้าพเจ้ามีอุบายอันหนึ่งที่จะไม่ให้เล่าปีทำร้ายเมืองกังตังได้จะรักษาเมืองกังตังให้มั่นคงดุจพื้นปัทภีเตียวเจียวกล่าวดังนี้ซึ่งกูได้ฟังก็ดีใจก็จึงถามว่าท่านจะทำประการใดเตียวเจียวก็จึงว่าบัดนี้โจโฉมีทหารถึง100,000และนายทหารที่มีความคิดดีทั้งมีฝีมือกล้าหาญก็มีเป็นอันมากถ้าเหล่าปียกกองทัพมาแก้แค้นและจะบอกไปถึงโจโฉให้โจโฉยกเป็นทัพกระนาบมาเมืองกังตังก็จะขัดสนหาที่พึ่งมิได้ข้าพเจ้าคิดอุบายขอให้คุมเอาศีรษะกวนอูเนี่ยไปให้แก่โจโฉเถิดฝ่ายเล่าปีรู้เข้าฉะนั้นก็จะเข้าใจว่าคือเล่าปีก็จะเข้าใจไปว่าโจโฉเนี่ยแซงใช้ให้เราทำก็เห็นว่าเล่าปีจะต้องมีความแค้นแก่โจโฉนักเล่าปีก็จะไม่ยกกองทัพมาตีเมืองกังตังแต่จะยกไปตีฮูโตของโจโฉและเราก็จะมีความสบายจะอยู่ดูเล่นใครแพ้หรือชนะก็ช่างมีความคิดเตียวเจียวผลักโยนความผิดทั้งสิ้นนี้หรือจะไม่เรียกว่าความผิดก็ได้โยนความอันนี้ไปยังเมืองฮูโตนู่นซึ่งกวนได้ฟังเตียวเจียวว่าจะนี้เห็นชอบด้วยทีเดียวปรุโปรงสว่างเลยก็จึงสั่งให้ฐานต่อหีบใส่ศีรษะกวนอูแล้วก็แต่งทหารให้รีบนำเอาศีรษะกวนอูเนี่ยไปเมืองฮูโตเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนทีเดียวเพื่อเอาศีรษะกวนอูไปถวายให้กับโจโฉคือพระเจ้าวุยอ๋องเป็นอันว่าทหารที่คุมศีรษะกวนอูไปถึงครั้งนั้นโจโฉน่ะออกจากเมืองคอโผมาอยู่เมืองลกเอียงแล้วก็มีคนเข้ามา
ทูลแก่โจโฉว่าบัดนี้สุนกวนให้ทหารคุมเอาศีรษะกวนอูเข้ามาถวายโจโฉนี่มีความยินดีนะก็จึงว่าแก่ขุนนางทั้งปวงว่าบัดนี้กวนอูตายแล้วเราจะนอนตาหลับที่โจโฉนี่ถ้าพูดถึงว่ารักก็รักกวนอูมากยอมทุกอย่างทุกประการและมันก็เป็นความจริงละพอรักมากมันก็เกลียดมากแล้วก็ต้องกลัวมากด้วยครั้งได้ยินข่าวว่าโจโฉว่ากวนอูยกทัพมาตีเมืองอ้วนเสียของที่ให้โจหยินไปอยู่รักษาเนี่ยโจโฉหวั่นหวาดถึงสั่งย้ายเมืองหลวงเลยนะนี่เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่เท่าไรนี่เองอ่ะโจโฉหวาดกลัวมากละถึงสั่งย้ายเมืองหลวงเนี่ยนี่ในตอนนั้นแสดงเห็นว่าโจโฉนี่กลัวกวนอูมากจริงๆเลยไม่ใช่เป็นอุบายที่จะให้ใครอาสาหรืออยากจะดูความสามารถของใครหรอกนี่บัดนี้พอโจโฉตายนี่ขออภัยพอกวนอูพอโจโฉรู้ว่ากวนอูตายเนี่ยถึงบอกเลยว่าเรานอนตาหลับเลยข้างฝ่ายสุมาอี้บุคคลสำคัญผู้นี้สิรู้ถึงกลความคิดของซุ่นกวนรู้ถึงอุบายของซุ่นกวนดีที่กระทำมาเช่นนี้เอาศีรษะกวนอูมาให้โจโฉเนี่ยสุมาอี้ก็จริงว่าที่ซุ่นกวนกระทำทั้งนี้ให้ส่งศีรษะกวนอูมาให้ท่านเนี่ยประสงค์จะเอาความร้ายมาป้ายให้แก่เราโจโฉก็ถามว่าท่านเห็นกระไรจึงว่าชะนี้สุมาอี้ก็จึงว่าแต่ก่อนเล่าปีกวนอูเตียวหุย3 คนนี้ได้ให้คำสาบานไว้ต่อกันในสวนท้อว่าจะเป็นด้วยกันจะตายด้วยกันและพฤติการทั้งสิ้น